ภูมิมาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสามเณนวาพรัมมเณนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกณจิวาโรกัสมินติภูมิเทวดาทั้งหลายก็ส่งเสียงให้บรรลือลั่นขึ้นว่านั่นคือวงล้อแห่งธรรมอันยอดเยี่ยมไม่มีอะไรเทียบได้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงประกาศให้เป็นไปแล้วที่ป่าอิสิปนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีซึ่งวงล้อแห่งธรรมอย่างนี้อันสมณพราหมณ์ตลอดถึงเทวดามารพรหมและใครๆในโลกไม่สามารถให้เป็นไปได้ภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงเทพเจ้าเหล่าชั้นจาตุมมหาราชได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าภูมิเทวดาแล้วก็ส่งเสียงให้บรรลือลั่นขึ้นจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงเทพเจ้าเหล่าชั้นดาวดึงส์ได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นจาตุมมหาราชแล้วก็ส่งเสียงให้บรรลือลั่นขึ้นตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตตวายามาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงเทพเจ้าเหล่าชั้นยามาได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นดาวดึงส์แล้วก็ส่งเสียงให้บรรลือลั่นขึ้นยามานังเทวานังสัทธังสุตตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุษสาเวสุงเทพเจ้าเหล่าชั้นดุสิตได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นยามาแล้วก็ส่งเสียงให้บรรลือลั่นขึ้นเทพเจ้าเหล่าชั้นนิมมานรดีได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นดุสิตแล้วก็ส่งเสียงให้บรรลือลั่นขึ้นนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุษสาเวสุงเทพเจ้าเหล่าชั้นปรนิมมิตวสวัตตีได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นนิมมานรดีแล้วก็ส่งเสียงให้บรรลือลั่นขึ้นปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตตวาพัมมกายิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงเทพเจ้าเหล่าที่เกิดในหมู่พรหมได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้วก็ส่งเสียงให้บรรลือลั่นขึ้นว่าเอตัมภควตาภาราณสิยังเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมเนนวาพรัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกณจิวาโรกัสมินตินั่นคือวงล้อแห่งธรรมอันยอดเยี่ยมไม่มีอะไรเทียบได้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงประกาศให้เป็นไปแล้วที่ป่าอิสิปนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีซึ่งวงล้อแห่งธรรมอย่างนี้อันสมณพราหมณ์ตลอดถึงเทวดามารพรหมและใครๆในโลก
ไม่สามารถให้เป็นไปได้อิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมโลกาสัทโธอภุคชิและโดยขณะเดียวเท่านั้นเสียงก็ดังขึ้นไปถึงพรหมโลกด้วยอาการอย่างนี้อายัญจะทะสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอีกทั้งแสงสว่างและเสียงนี้ได้สะเทือนหวั่นไหวดังสนั่นไปตลอดทิศทั้งสี่ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอีกทั้งแสงสว่างอันใหญ่ยิ่งไม่มีประมาณได้ปรากฏแล้วในโลกล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลายเสียหมดอัทธโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติในลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงเปล่งอุทานขึ้นว่าโกนทัญญะผู้เจริญได้รู้แล้วหนอโกนทัญญะผู้เจริญได้รู้แล้วหนออิติหิทังอายัสสมโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยเตวนามังอโหสีติเพราะเหตุที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งพระอุทานขึ้นมาอย่างนี้แลนามว่าอัญญาโกนทัญญานี้นั่นแหละได้มีแล้วแก่พระโกนทัญญะผู้มีอายุด้วยประการฉนี้แลจบเสียงอ่านบทสวดธรรมจักรพร้อมคำแปลสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะประวัติบทสวดพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรภายหลังพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ปฐมโพธิญาณและพิจารณาพระธรรมตลอด7 สัปดาห์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาตำบลอุลุเวลาเสนานิคมทรงพระดำริว่าจะแสดงพระธรรมแก่ใครดีพระพุทธองค์ทรงนึกถึงพระอาจารย์2 ท่านแต่เสียชีวิตแล้วและทรงดำริถึงพระปัญจวัคคีย์ทั้ง5และทรงทราบว่าปัญจวัคคีย์พำนักอาศัยที่ป่าอิสิปนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีฝ่ายปัญจวัคคีย์ทั้ง5เห็นพระพุทธองค์ต่างปรึกษากันว่าเราจะนั่งนิ่งไม่ทำการต้อนรับใดๆเมื่อพระพุทธองค์ทรงเสด็จเข้าไปใกล้ต่างฝ่ายต่างทำปฏิสันถานแสดงอาการต้อนรับพระพุทธองค์และนิมนต์พระพุทธองค์ประทับแรมที่นี่เช้าวันหนึ่งวันอาสาปุณณมีเช้าวันหนึ่งวันอาสาฬหปุณณมีวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 8อาสาฬหมาสหลังจากปัญจวัคคีย์ถวายอาหารเช้าเป็นที่เรียบร้อยได้โอกาสอันควรที่จะแสดงพระธรรมโปรดปัญจวัคคีย์พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งบนอาสนะแล้วจึงประกาศพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหรือการปฐมเทศนาครั้งแรกในโลกพระพุทธองค์ทรงแสดงถึงที่สุด2 อย่างที่ภิกษุไม่ควรเสพคือการพัวพันหนักในกามสุขและการประกอบกรรมอันเป็นการทรมานตัวเองให้เหนื่อยเปล่าไม่ใช่ทางแห่งความพ้นทุกข์ทรงชี้ทางให้ดำเนินตามมัชฌิมาปฏิปทา
คือทางสายกลางที่เรียกว่ามรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเล่าให้ภิกษุฟังภายหลังว่าตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้วที่ป่าอิสิปนมฤคทายวันใกล้นครพาราณสีเป็นธรรมจักรที่สมณะหรือพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกจะต้านทานให้หมุนกลับไม่ได้ข้อนี้คือการบอกการแสดงการบัญญัติการแต่งตั้งการเปิดเผยการจำแนกและการทำให้ตื่นซึ่งความจริงอันประเสริฐ4ประการได้แก่ 1. ความจริงอันประเสริฐคือความทุกข์ 2. เหตุให้เกิดทุกข์ 3. ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และ 4. หนทางธรรมผู้ปฏิบัติให้บรรลุถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์สรุปได้ว่าพระพุทธองค์ทรงเห็นสังขารทุกข์ของสัตว์มนุษย์ทั้งปวงว่าเมื่อเกิดมาแล้วมันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นจะต้องแก่เจ็บตายเป็นต้นแล้วก็มาเกิดอีกหมุนเวียนอยู่ดังนี้เรื่อยไปเป็นลูกโซ่ทีนี้ทำอย่างไรเล่าจะไม่ต้องมาแก่เจ็บตายและทนทุกข์ทรมานรวมถึงทุกข์อื่นๆเช่นความโศกความรำพันเป็นต้นมีทางเดียวคือเลิกเกิดทำอย่างไรมันถึงจะเลิกเกิดได้ที่เราต้องเวียนเกิดเวียนตายกันอยู่นี้ก็เพราะอวิชชาเราต้องทำลายอวิชชาให้หมดไปคือมารู้และปฏิบัติตามความจริงอันประเสริฐ4ประการที่เรียกว่าอริยสัจ4ท่านโกณฑัญญะผู้เป็นหัวหน้าตั้งใจฟังไปตามกระแสแห่งพระธรรมเทศนาก็ได้ปัญญาเห็นธรรมปราศจากมลทินคือโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นก็จะต้องมีความดับไปเป็นธรรมดาเช่นกันในขณะนั้นได้เกิดแผ่นดินไหวเหล่าเทวดาต่างเปล่งเสียงสาธุการเมื่อพระองค์ทรงทราบว่าท่านโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็เปล่งพระอุทานว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอแล้วพระโกณฑัญญะจึงทูลขออุปสมบทจึงโปรดอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาต่อจากนั้นมาพระองค์ทรงอบรมสั่งสอนท่านพัทธิยะวัปปะมหานามะและท่านอัสสชิเพื่อให้มีปัญญาแก่กล้าขึ้นทั้ง4ท่านก็ได้สำเร็จเป็นโสดาบันทุกองค์แล้วจึงทูลขออุปสมบทเป็นอันว่าพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะและพระสังฆรัตนะได้เกิดขึ้นพร้อมแล้วณที่นี้สัม